วัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพบกับลมฟ้าพยากรณ์กับพวกเรา2คนแต่งค่ะและเตยค่ะคุณผู้ชมคะขณะที่ประเทศไทยตอนบนอากาศหนาวเย็นลมหนาวระลอกเดียวกันนี้นะคะก็ส่งผลทำให้ภาคใต้มีคลื่นลมแรงค่ะโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนะคะวันนี้ยังคงมีคลื่นลมแรงต่อไปอีก1 วันค่ะโดยสาเหตุที่ช่วงนี้คลื่นลมแรงนะคะก็เป็นเพราะว่าเมื่อความกดอากาศสูงหรือว่าลมหนาวจากจีนแผ่ลงทะเลก็กลายเป็นมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือค่ะทำให้ลมหนาวระลอกนี้มีกำลังค่อนข้างแรงและเมื่อพัดลงทะเลและพัดต่อเนื่องเป็นเวลานานก็ทำให้คลื่นผิวน้ำมีกำลังแรงขึ้นเกิดคลื่นสูงและมีคลื่นซัดชายฝั่งบ้านเรือนประชาชนริมชายฝั่งก็ได้รับความเสียหายค่ะกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะได้สรุปพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากคลื่นซัดฝั่ง5 จังหวัดค่ะคือที่จังหวัดชุมพรประจวบคีรีขันธ์นครศรีธรรมราชสงขลาและนราธิวาสนะคะขณะที่ลมฟ้าเตือนภัยค่ะก็เตือนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย9 จังหวัดให้ระวังอันตรายจากคลื่นซัดฝั่งคือที่จังหวัดชุมพรประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะคะรวมถึงคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรเรือเล็กงดออกจากฝั่งวันนี้ต่อไปอีก1 วันค่ะส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะลมหนาวหรือว่าความกดอากาศสูงจะเริ่มอ่อนกำลังลงค่ะทำให้ในช่วงวันที่10 ถึง 14 กุมภาพันธ์นี้นะคะหลายพื้นที่บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นและมีหมอกเพิ่มมากขึ้นค่ะเว้นแต่ทางตอนบนของภาคเหนือและภาคอีสานที่ยังคงมีอากาศเย็นในช่วงเช้านะคะแต่ว่าวันนี้หลายพื้นที่ก็มีอากาศเย็นค่ะมาดูอุณหภูมิต่ำสุดในแต่ละพื้นที่กันสักหน่อยนะคะเริ่มกันที่จังหวัดตากค่ะเช้าวันนี้นะคะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 4 องศาเซลเซียสค่ะขณะที่จังหวัดเลยนะคะอยู่ที่ 6.5 กาญจนบุรี 9.3 ค่ะและที่ประจวบคีรีขันธ์ 13.1 กรุงเทพมหานครอยู่ที่ 15.9 องศาเซลเซียสค่ะพรุ่งนี้ที่ภาคเหนืออากาศหนาวกับมีลมแรงนะคะอุณหภูมิต่ำสุด 8 องศาเซลเซียสภาคอีสานอากาศหนาวกับมีลมแรงเช่นกันค่ะส่วนภาคกลางอากาศเย็นนะคะอุณหภูมิต่ำสุด 14 องศาภาคตะวันออกอากาศเย็นคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรค่ะกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียสนะคะขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีฝนอยู่ที่120และฝั่งอันดามันตกอยู่ที่10%ของพื้นที่ค่ะส่วนช่วงนี้มาตรวจสอบ ASEAN Weather กันค่ะ The weather in Vientiane is cool to cold with lowest temperature around 14 degrees Celsius and the weather would get warmer tomorrow. The highest temperature would reach to 36 degrees Celsius by this Saturday. And now let's move to Australia. Now is summer season for Australia, and through the first week of February, heat has been building across Western Australia. And in Perth yesterday, high temperature rose to 42.5 degrees Celsius, which was the hottest February day in the city since 1997. And this extreme heat will continue on Tuesday and Wednesday, with high temperature over 40 degrees Celsius. ส่วนช่วงภาษาลมฟ้าวันนี้นะคะขอเสนอคำว่า wind wave ที่แปลว่าคลื่นลมทะเลนั่นเองค่ะถ้าจะบอกว่าวันนี้คลื่นลมแรงภาษาอังกฤษก็คือ the wind wave is strong today นั่นเองนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับลมฟ้าพยากรณ์คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะมีฝนหรือจะมีแดดอย่าลืมมาตรวจสอบกาแฟลมฟ้าพยากรณ์นะคะ Well whether it rains or shines Don't forget to check with us to win weather girls สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสนับสนุนข่าวโดย